สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำมัฟฟินสตรอเบอรี่ค่ะมัฟฟินสตรอเบอรี่สูตรเค้กง่ายๆนะคะทำทานเองได้ในครอบครัวค่ะวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ค่ะแป้งอเนกประสงค์ผงฟูน้ำตาลทรายเกลือน้ำมันพืชเนยไข่โยเกิร์ตนมสดแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็จะนำสตรอเบอรี่ค่ะไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะแล้วก็ซับให้แห้งค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำสตรอเบอรี่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ1ลูกจะหั่นเป็น4ชิ้นนะคะแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะพอหั่นสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนหนึ่งเท่ากับ100กรัมอีกส่วนหนึ่ง20กรัมค่ะต่อไปค่ะเราก็จะเตรียมร่อนแป้งนะคะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะตามด้วยผงฟูแล้วก็เกลือค่ะร่อนแป้งอเนกประสงค์ผงฟูแล้วก็เกลือนะคะใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะหลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะมาตีน้ำตาลกับไข่นะคะใส่น้ำตาลลงไปในภาชนะค่ะตามด้วยไข่ไก่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์2ก็สามารถใช้เบอร์อื่นแทนได้ค่ะจะใช้เป็นสปีดกลางนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีที่ตีไข่แบบนี้ก็สามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะตีส่วนผสมของน้ำตาลและไข่ให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็มีสีอ่อนลงค่ะจากนั้นก็ให้เราทยอยใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะในขั้นตอนนี้ก็จะเปิดด้วยความเร็วต่ำค่ะใส่น้ำมันพืชจนหมดแล้วเราก็จะตามด้วยเนยละลายค่ะใช้เป็นเนยละลายที่อุณหภูมิห้องแล้วนะคะใส่จนเนยละลายหมดค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมพอเข้ากันนะคะไม่ต้องตีนานค่ะตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็จะใส่เป็นโยเกิร์ตค่ะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะก็จะใช้ความเร็วต่ำอีกเช่นเคยค่ะตีแค่ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะไม่ต้องตีนานค่ะถ้าไม่มีที่ตีมือถือแบบนี้ก็ใช้เป็นตะกร้อมือได้นะคะต่อไปค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะใส่แป้งค่ะโดยในขั้นตอนนี้จะใส่แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะจากนั้นก็เปิดด้วยความเร็วต่ำนะคะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะใส่เป็นนมสดค่ะใส่นมสดเสร็จแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำอีกเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องตีนานค่ะแค่ให้ส่วนผสมพอเข้ากันก็พอค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็จะใส่แป้งส่วนที่เหลือค่ะซึ่งในขั้นตอนนี้จะใส่แป้งไม่หมดนะคะโดยจะเหลือแป้งไว้ส่วนหนึ่งค่ะสำหรับผสมกับสตรอเบอรี่ค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยใช้ความเร็วต่ำเหมือนเดิมค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะก็จะนำแป้งที่เหลือค่ะไปผสมกับสตรอเบอรี่ค่ะใช้สตรอเบอรี่100กรัมนะคะผสมคลุกเคล้ากับแป้งที่เหลือค่ะจากนั้นก็นำสตรอเบอรี่ที่เราคลุกเคล้ากับแป้งนะคะไปใส่ในส่วนผสมที่เราตีไว้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะทำส่วนของครัมเบิลนะคะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เนยค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งน้ำตาลแล้วก็เนยให้เข้ากันนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เนยที่นิ่มมากแบบแจ็คนะคะก็แนะนำว่าหลังจากที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วให้นำไปแช่เย็นสักครู่หนึ่งนะคะแต่ถ้าใช้เนยที่ยังแข็งอยู่ก็ไม่ต้องนำไปแช่เย็นค่ะจากนั้นค่ะให้ตักส่วนผสมที่เราทำไว้นะคะใส่ลงไปในถ้วยคัพเค้กค่ะวันนี้จะทำได้ทั้งหมด6ถ้วยนะคะในแต่ละถ้วยจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะแต่ว่าสูตรนี้คือทำได้ออกมา6ถ้วยพอดีค่ะต่อไปค่ะให้เรานำสตรอเบอรี่ที่หั่นเป็นชิ้นไว้นะคะวางด้านบนของส่วนผสมค่ะตามด้วยครัมเบิลนะคะที่เราทำไว้ค่ะโปะลงไปบนสตรอเบอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยนะคะจะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ180องศาค่ะใช้เวลา30นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราสามารถเช็คสุกด้วยการนำไม้สะอาดๆค่ะจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็พักมัฟฟินไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวมัฟฟินเย็นแล้วเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเนื้อเค้กด้านในกันเนื้อเค้กที่ได้นะคะด้านนอกเนี่ยจะมีความกรุบกรอบนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากๆค่ะสูตรนี้รสชาติหวานกำลังดีนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะทำง่ายมากๆเลยด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคุยคอมเมนต์กันได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ